우리 같이 합독하신 말씀으로 예수 그리스도의 아버지라는 제목으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 온라인으로 같이 예배드리신 분들 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 예수 그리스도의 아버지는 당신의 아버지입니다. 예, 오늘 제목이 예수 그리스도의 아버지입니다. 간단하게 쓰면 되는데 왜 이렇게 길게 썼을까요? 예, 오늘 로마서 15장 6절 본문에도 기록이 되어 있습니다. 하나님 곧 예수 그리스도의 아버지로 기록이 되어 있어요. 다시 말해서 하나님은 누구시냐? 우리는 너무 잘 알고 있습니다. 예수 그리스도의 아버지 되십니다. 근데 이게 모든 것입니다. 그래서 오늘 이 모든 것이 되기 위해서 저와 여러분들이 먼저 체크해야 될 것이 뭐냐면요. 5가지를 점검해 보시기 바랍니다. 첫째가 나입니다. 결국은 내가 중요해요. 근데 내가 누구냐 이겁니다. 저와 여러분들이 잘 아시다시피 아담이 하나님의 말씀에 불순종해서 하나님을 피해 숨어 있을 때에 하나님이 그 아담을 찾아오셔서 아담을 부릅니다. 아담아 아담아 네가 어디 있느냐. 그 아담을 찾는 하나님은 지금도 저와 여러분들한테 묻고 있는 거예요. 각자 우리에게 하나님은 지금 물어보고 계시는 거예요. 너가 어디 있느냐. 저와 여러분들은 이곳에 있어야 됩니다. 이곳에 있는 우리가 납니다. 만약에 이 시간에 저와 여러분들이 이곳에 있지 않고 다른 곳에 있었다면, 물론 다른 곳에 있어도 그곳에서 예배를 드릴 수 있다면 상관이 없는데, 오늘 이 시간에 예배와 상관없는 곳에 있다면 그 사람은 내가 아니라 또 다른 나입니다. 그래서 우리는요, 늘 점검해야 될 부분이 뭐냐? 내가 어디에 있느냐는 겁니다. 하나님이 그렇게 물어보신 것처럼 이 땅에 오신 예수님도 우리에게 물어보시는 거예요. 너희는 나를 누구라고 하느냐? 우리가 예수를 누구라고 고백을 해야 됩니까? 그 고백하는 내가 납니다. 그 고백을 예수님이 들어주셨다면 그 나는 하나님이 원하시는 납니다. 그러나 우리의 고백이 틀렸다면 나는 하나님이 원하시는 나는 아닙니다. 그래서 우리의 영적 수준이요, 내가 어디 있고 예수를 누구라고 고백하느냐 하는 그 영적 수준이 나의 수준입니다. 그 마지막이 뭐냐? 계시록 22장 20절에 예수님께서 계시록의 말씀을 증거하심을 끝내시면서 하신 말씀이 뭡니까? 내가 속히 오리라. 그때요 요한이 주 예수여 어서 오시옵소서.
다시 말해서 오직 내가 오직 그리스도 안에 있느냐 이겁니다. และพูดใหม่อีกทีหนึงตัวฉันหรือตัวเราเนี่ยหมายความว่าเราได้อยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นหรือเปล่า 여기서부터가 시작입니다. เพราะว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของเรา 우리가 또 이제 원래 해를 보내면 이제 2023년 새해를 맞이합니다. ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะส่งท้ายปีแล้วเราจะต้อนรับปีใหม่2023 우리가 이 한 해를 그리스도로 마무리도 해야 되겠지만 새로운 한 해의 시작을 정말 우리는 그리스도로 해야 และ 됩니다. แน่นอนว่าการส่งท้ายปีของเราก็ต้องส่งโดยพระเยซูคริสต์เท่านั้นและปีที่จะเข้ามาเป็นปีใหม่นั้นเราก็ต้องรับโดยพระเยซูคริสต์เท่านั้นเช่นกัน 그래야 우리에게 다음에 있는 만남이 있는 แล้ว 겁니다. ต่อมาเราก็จะเจอกับการพบ 우리에게 내가 중요하다면 그 다음에 중요한 것이 뭐냐? ถ้าเกิดว่าตัวเราสำคัญและสิ่งที่สำคัญถัดมา 만남입니다. คือการพบ 저와 여러분들은 그리스도를 통해서 하나님을 만났습니다. พวกเราเนี่ยได้พบกับพระเจ้าและผ่านทางพระเยซูคริสต์ 그리스도를 통하지 않고 만난 하나님은 하나님이 พระ 아닙니다. เจ้าที่เราได้พบโดยที่ไม่ผ่านทางพระเยซูคริสต์นั่นไม่ใช่พระเจ้า 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 인하지 않고는 아버지께로 올 자가 พระ 없느니라. องค์บอกแล้วว่าเรานั้นเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครไปถึงพระบิดาได้นอกจาก 오직 그리스도를 통해서 하나님을 만난 우리는요. พวกเราเนี่ยที่พบพระเจ้าได้ผ่านพระเยซูคริสต์ 이 땅에서도 그 만남의 축복을 누려야 됩니다. ในโลกนี้ที่เรากำลังอยู่เราก็ต้องชื่นชมยินดีและก็ต้อง 그 만남의 축복이 어디에 있느냐? แล้วก็พอแห่งการพบนั้นอยู่ที่ไหน 우리가요 오직 말씀이 있어야 돼요. อยู่ในพระวจนะเท่านั้น 저와 여러분들이 오직 그리스도를 통해서 받은 축복이 뭡니까? พระพรที่พวกเราได้รับผ่านทางพระเยซูคริสต์ 저와 여러분들이요 คือการที่พวกเราทุกคน 책의 백성이 된 거예요. ได้กลายเป็นประชากรแห่ง 여기서 책은 무슨 책이냐? 성경책을 얘기하는 หนัง 겁니다. สือในที่นี้ที่เราพูดถึงคืออะไร 모든 책의 기준은 모든 책의 시작은 จุดเริ่มต้นของหนังสือทั้งหมดหนังสือทั้งหมด 성경 곧 พระคัมภีร์ 성경책입니다. ก็คือพระคัมภีร์นั่นแหละ 우리가 오직 그리스도를 통해서 받은 축복이 하나님이 이스라엘보다도 더 사랑하는 책의 백성이 된 거예요. ฉะนั้นผ่านทางพระเยซูคริสต์เท่านั้นพวกเราที่เราได้รับ 우리가 오직 그리스도를 통해서 성경의 말씀이 기준이 되고 그 말씀의 백성이 된 거라는 เรา 겁니다. เรามีพระเยซูคริสต์เท่านั้นเราถือมีพระบิดาเป็นมาตรฐาน 그 말씀의 백성이 곧 그리스도의 백성입니다. ดังนั้นการที่เราเป็นประชากรแห่งพระคัมภีร์คืออะไรคือการที่เราเป็นของ 오직 말씀이라는 건 뭐냐? นั้นพระวจนะเท่านั้นคือ 이 말씀 안에 오직 그리스도가 있다는 겁니다. การที่เราอยู่ในพระวจนะเท่านั้น 모든 말씀이 오직 그리스도에 관한 말씀이라는 พระว 겁니다. จนะทั้งหมดเนี่ยคือพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับ 우리가 이 만남 속에서 만나지는 만남만이 มันมีเพียงแค่การพบที่พบกันแบบนี้เท่านั้น 참 만남이고 영원한 ที่เป็น 만남입니다. การพบที่แท้จริงและก็เป็นการพบ 이 말씀과 관계없는 우리의 만남은 ถ้าเป็นการพบของเราที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระวจนะเลย 순간적인 만남이고 เราเรียกว่าเป็นการพบแค่ 한계가 있는 만남으로 끝나는 เรา 겁니다. ก็จะจบลงเพียงแค่การพบที่เจอกับพ่อ 오직 말씀으로 만나진 그 만남만이 영원한 만남이 แต่ 되는 เพียง 겁니다. แค่การพบที่พบโดยพระวจนะเท่านั้นที่จะกลายเป็นการพบที่เป็นเพื่อน 이렇게 될 때요, และตอนที่เราเป็นแบบนี้แล้ว 우리의 가정은요, ครอบครัวของเรา 교회가 되는 거고 천국이 되는 จะ 겁니다. กลายเป็นคริสตจักรและก็จะกลายเป็น 하나님은 우리에게 이 가정을요, งั้นพระเจ้า 교회로 천국의 모델로 주셨는데 พระเจ้านะคะได้ให้เป็น 그 가정을 누릴 수 있는 방법은 งั้นวินาทีที่เราสามารถชื่นชมยินดีในครอบครัวได้ 오직 그리스도와 오직 말씀밖에 없습니다. แค่โดยพระคริสต์เท่านั้นและเท่านั้นค่ะ 그것이 그 사실을 믿는 오직 은혜, 오직 믿음입니다. แต่นี่คืออะไรคือความเชื่อเท่านั้นก็คือ 그래서 우리의 가정의 시작은요, งั้นจุดเริ่มต้นของครอบครัวของเรา 당연히 그리스도가 돼야 되고 แน่นอนว่าจะต้องเริ่มมาจากคริสต์ 말씀이 돼야 และ 돼요. ต้องเป็นพระวจนะ 그 은혜, 그 믿음만이 แล้วมีเพียงแค่พระวจนะนี้เท่านั้น 우리 가정을요, ที่ 천국으로 만드는 거요. สร้างครอบครัวของเราให้เป็นสวรรค์ 우리 가정이 교회의 모델이 되는 และ 겁니다. ทำให้ครอบครัวของเรากลายเป็นแบบอย่างของคริสตจักร 그러고 나서 우리가 แล้วต่อจากนั้นพวกเรา 하는 모든 업은요, ในการอาชีพหรือการงานทั้งหมดที่เราท
오직 전도와 연결이 돼야 됩니다. สิ่งนี้เราจะต้องเชื่อมโยงกับการประกาศเท่านั้น 오직 그리스도 안에서의 나, เป็นตัวเราที่อยู่ในนี้เท่านั้น 오직 말씀 안에서의 만남, เป็นการพบที่อยู่ในพระเจ้าเท่านั้น 오직 은혜의 가정이 되면은요, และถ้าเกิดว่าเรากลายเป็นครอบครัวที่อยู่ในพระคุณ 우리가 하는 모든 일은 ในทุกการงานเลยที่เราท 전도와 연결되게 돼 있습니다. ำมันจะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ 그리스도 말씀 은혜가 임하게 되면은요, ถ้าเกิดว่าพระคริสต์เท่านั้นพระเจ้าเท่านั้นพระคุณเท่านั้น 다르게 보여집니다. เราจะมองเห็นอย่างแตกต่าง 내가 보여지고 เราจะเห็นตัวเอง 세상이 보여지는 거예요. เราจะเห็นโลก 그러니까 그 보여지는 그게 바로 전도입니다. แล้วการที่เราเห็นแบบนั้นได้นั่นคือ 그래서 전도는 하는 것이 아니라 การการประกาศถึงไม่ใช่การกระทำ 되어지는 것이 되는 거죠. แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น 골로새서 4장 14절에 보니까 ถ้าเราดูนะคะในทางโครินธ์บทที่4 누가복음과 사도행전을 쓴 누가는요, ลูกานะคะที่เป็นผู้ที่เขียนพระธรรม 의사였었어요. เขาเป็นหมอนะคะ 그 의사 누가가 แล้วก็หมอวิชาหมอลูกา 이 그리스도의 사랑을 알고 그리스도의 은혜를 아니까 เพราะว่าเขารู้จักความรักของพระเยซูคริสต์ 바울의 동역자가 된 เขา 겁니다. ก็เลยได้กลายเป็นผู้ร่วมงานของเปาโล 전도와 업이 하나가 된 มัน 거예요. กลายเป็นว่าการประกาศกับการอาชีพของเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน 저와 여러분들이 하는 모든 업이요, งั้นทุกการงานเลยหรือการอาชีพของเรา 전도가 되고 ให้กลายเป็นงานประกาศ 그 전도 속에서 하는 업이 돼야 เรา 됩니다. จะต้องเป็นการงานที่อยู่แล้วสำเร็จในการ 이렇게 될 때요, 하나님은 แล้วเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วพระเจ้า 우리에게 한 지역을 맡기는 พระเจ้า 겁니다. จะสั่งมอบภูมิภาคหนึ่งภูมิภาคไว้ให้กับเรา 하나님이 한 지역을 맡길 때 ตอนที่พระเจ้าฝากมอบหนึ่งภูมิภาคให้กับเรา 아무한테나 맡기는 것이 พระเจ้า 아니라 จะไม่มอบให้กับคนยังไงก็ได้ 이 사실을 이해하고 체험한 자들에게 แต่พระเจ้าจะให้กับคนที่เข้าใจ 한 지역을 맡기신 พ 거예요. ระเจ้าจะฝากมอบหนึ่งภูมิภาคให้กับเขา 무엇을 위해서? เพื่ออะไร 오직 영광을 ถ 위해서입니다. วายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านั้น 그래서 저와 여러분들이요, 이 과정을 거쳐서 ฉะนั้นพวกเรานะคะจะต้องผ่านกระบวนการ 하나님께 오직 영광을 드리는 자의 삶이 되어야 และชีวิตของเราจะต้องไปอยู่ถึงจุดที่ว่าเราสามารถใช้ชีวิตของเรา 우리의 인생은 하나님이 원하시는 인생이 되는 거고 ถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตของเราก็จะกลายเป็นชีวิตที่พระเจ้าต้องการ 하나님이 원하시는 삶이 되는 ก็ 겁니다. จะกลายเป็นการใช้ชีวิตที่พระเจ้าต้องการ 그래서 이 5가지 점검은요, งั้นในเรื่องของการตรวจสอบ50 우리에게 일상이 돼야 ก็ 됩니다. ต้องให้เป็นชีวิตในชีวิตประจำวัน 우리의 인생이 돼야 되고 ให้เป็นชีวิตของเรา 미래가 돼야 และ 됩니다. ต้องให้กลายเป็นอนาคตของเรา 그래서 우리가 하나님의 영광과 관계가 없는 삶을 산다. ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยที่เกี่ยวข้องอะไรกับพระเจ้า 그건 세상의 속은 내가 되는 ก็ 겁니다. กลายเป็นว่าเราเป็นตัวเราที่กำลังถูกโลกหลอกอยู่ 여러분, 하나님께 영광을 돌린다는 얘기는 การ 뭐냐면요, ที่บอกว่าเราถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่น 우리 인간만 หมายความว่ามีเพียงแค่เราที่เป็นมนุษย์เท่านั้น 깊이 생각할 수 있는 존재입니다. ที่เป็นตัวตนที่สามารถคิดอย่างลึกซึ้งได้ 저와 여러분들이요, ฉะนั้นพวกเราทุกคน 정말 나는 누구며 เราต้องรู้ว่าเราคือใคร 내가 무엇을 하면서 살아야 되며 แล้วเราเนี่ยต้องการที่จะใช้ชีวิตยังไง 내가 어디서 왔다가 어디로 가는 것이고 เราเป็นตัวตนที่มาจากไหนแล้วสุดท้ายเราจะไปที่ไหน 왜 살아야 되는지를 생각한다면 แล้วถ้าเราคิดจริงๆว่าทำไมเราต้องมีชีวิตอยู่ 저와 여러분들은요, ถ้าเราคิดแบบนี้พวกเราทุกคน 누군가를 찾을 수밖에 없어요. เราจะได้ค้นหาแน่นอน 왜 사람들이 누군가를 찾지 않느냐? ทำไมผู้คนถึงไม่ค้นหา 생각을 안 해서 เพ 그렇습니다. ราะว่าเราไม่คิด 우리 인간은요, งั้นมนุษย์เรา 생각하는 존재예요. เป็นตัวตนที่คิดกัน 그 생각 속에서 แล้วภายในความคิด 말이 나오는 ควา 겁니다. มรู้จะออกมา 생각 속에서 말이 안 나오고 그냥 아무 생각 없이 얘기한다. ถ้าสมมติว่าคิดแบบพูดแบบไม่คิดอะไรเลยแบบแค่พูดอะไรก็พูด 그걸 우린 바보라고 얘기하는 เรา 거예요. เรียกคนแบบนั้นเป็นคนบ้า 아무 생각 없이 얘기한다. ก็คือพูดแบบไม่คิดอะไรเลย 우리가 생각하는 것을 말로 표현하는 겁니다. สิ่งที่เราคิดเนี่ยเราแสดงมันออกมา 그래서 우리가 하나님께 영광을 드리는 ฉะนั้น 그 삶의 시작은요, จุดเริ่มต้นของชีวิตที่เราต้องการถวายเกียรติ 원래 인간대로 생각하는 인간이 되는 ก็ 겁니다. คือการที่เรากลับไปเหมือนกับมนุษย์ดั้งเดิมที่เป็น 우리 인간에게만 생각할 수 있는 은혜를 주셨고 우리에게 말할 수 있는 은혜를 주신 거예요. เพราะว่าอะไรเพราะมีเพียงแค่มนุษย์เราเท่านั้นที่ไม่ต้องให้พวกคุณ 그래서 우리가 생각할 때 ในทุกครั้งเลยที่เราคิด 정말 나라는 자신을 놓고 깊이 생각할 때 ตอนที่เรา
아, 나는 그리스도가 아니면 안 되는 것까지 결론 나지는 그게 은혜요, เรา 믿음입니다. สามารถที่จะมีบทสรุปได้ว่าตัวเราเนี่ยถ้าไม่ใช่พระเยซูที่เราเป็น 그게 말씀으로만 가능한 แล้ 거예요. วสิ่งนี้มันเป็นไปได้โดยพระชนะเท่านั้น 다르게 깨달아지는 것이 아니라 말씀으로 깨달아지는 เราไม่ใช่ต 겁니다. ระหนักได้โดยอย่างอื่นแต่เราได้ตระหนักได้โดยพระชนะ 그렇게 될 때요, แล้วตอนที่เป็นแบบนั้น 하나님의 말씀이, พระวจนะของพระเจ้า 하나님의 생각이 ความคิดของพระเจ้า 나와 같은 그때가 하나님께 영광을 จะ 드리는 ตรงกับ 겁니다. เราและถ้าตรงกับเราตอนนั้นแหละคือตอนที่เรา 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 인하지 않고는 아버지께로 올 자가 없다. พระองค์บอกแล้วว่าเนี่ยเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดเป็นผู้ใด 그 말씀이 พระวจนะข้อนี้ 내가 맞다라고 믿어질 때, เราเชื่อแล้วว่ามันถูกต้อง 인정이 되어질 때, ตอนที่เรายอมรับ 그 시간이 우리가 하나님께 영광을 드리는 ในตาราง 시간이에요. เวลาที่เรายอมรับนั่นแหละคือตารางเวลาที่เรากำลังถวาย 그러니까 그 다음에 나오는 게 แล้วสิ่งที่ต้องต่อมาหลังจากนั้น 우리가 찬양으로 하나님께 영광을 드리고 ก็คือเราเนี่ยจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการ 우리가 기도로 하나님께 감사함으로 영광을 드리는 เราจะ 거예요. ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ยด้วยการขอบพระคุณโดยการ 장로님이 나오셔서 기도하실 때 ตอนที่ผู้ปกครองได้ 우리가 그 기도에 같이 아멘 할 때 ตอนที่พวกเราเนี่ยร่วมอาเมนไปกับ 그 시간은 하나님이 영광을 받으시는 ในตาราง 시간이에요. เวลาตรงนั้นแหละคือตารางเวลาที่พระเจ้าได้รับเกียรติ 그래서 그 영광을 우리는 어떻게 드려야 되느냐? แล้วการถวายเกียรติของพวกเราเนี่ยต้องเป็นอย่างไร 고린도전서 6장 20절에 보니까는요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ 6 너희의 몸으로 영광을 드리라 บอก 했어요. ว่าฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่าน 우리가 단순히 생각으로만 영광을 드리는 것이 เรา 아니라 ไม่ใช่พูดถึงเรื่องของการถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยแค่ความคิด 실제 우리의 몸으로 영광을 드리는 แต่ 겁니다. ให้ลองที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยร่างกายของเรา 열왕기하 9장 35절에서 36절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมข้อที่35ถึง36 아하방 그 부인인 이사벨이라는 여자가 있어요. ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เป็นภรรยาของกษัตริย์อาหาบนะคะชื่อว่าเยซิเบล 이 여자가 굉장히 악한 왕비입니다. ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบชั่วร้าย 근데 이 여자가 어떻게 죽었느냐? แล้วผู้หญิงคนนี้เขาตายยังไง 개에 물려 죽었어요. เขาตายโดยถูกสุนัขนะคะกัด 다시 말하면 개가 물어뜯어서 죽였어요. ก็คือพูดง่ายๆคือสุนัขเนี่ยมากัดเขาจนเขาตาย 근데 그 시체를 봤더니 남아있는 게 뭐가 แต่ 남아있었느냐? พอไปดูร่างกายที่เป็นศพแล้วเนี่ยที่เหลือ 이 머리와 손과 발만 คือ 남아있었어요. เหลือแค่หัวนะคะส่วนที่เป็นส่วนหัว 그러니까 다시 말하면 우리 인간이요. หรือถ้าพูดอีกทีนึงนะคะพวกเราเนี่ย 인간의 끝, 죄의 끝이 뭐냐? จุดจบของเราเนี่ยจุดจบของความบาป 우리가 죄를 뭘로 짓습니까? เราเนี่ยเวลาทำบาปเราทำบาปด้วยอะไร 생각 곧 머리로 짓잖아요. เราจะทำบาปด้วยความคิดด้วยหัวของเรา 그 생각 머리로 죄가 들어오면 ถ้าเกิดว่าความบาปเนี่ยมันเข้ามาทางความคิดทางหัวของเราแล้ว 우리의 손과 발이 실제 그 죄를 짓는 เรา 거예요. ก็จะทำบาปนั้นแบบปฏิบัติบาปนั้นจริง 그러니까 결국 인간은요. ๆแล้วมนุษย์เนี่ยท้ายที่สุดแล้ว 하나님을 떠난 인간은 มนุษย์ที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้า 죄만 남는다는 ท้าย 거예요. ที่สุดแล้วจะเหลือไว้แค่บาปเท่านั้นเอง 그래서 우리가 เพราะแบบนี้พวกเรา 하나님께 영광과 관계없는 삶을 살면 ถ้าเกิดว่า 살지 않으면 ชีวิตนะคะโดยที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการถวายเกียรติ 우리가 원치 않아도요. ถึงแม้เราจะไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น 우리는 결국 죄만 남기고 가는 거예요. ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเหลือไว้แค่บาปเท่านั้น 그래서 우리는 선택을 해야 됩니다. ฉะนั้นพวกเราถึงจะเป็นต้องเลือก 우리가 오직 영광을 위해서 사느냐? ว่าเราจะใช้ชีวิตเพื่อถวายเกียรติเท่านั้นไหม 영광과 관계없는 삶을 เรา 사느냐? จะใช้ชีวิตแบบไม่มีอะไรเกี่ยวกับการถวายเกียรติ 이게 우리의 삶은 오직 영광으로 끝나야 돼요. เพราะอะไรเพราะชีวิตของเราเนี่ยมันจะต้องจบลงที่การถวาย 그럼 우리가 어떻게 늘 하나님의 영광을 위해서 살 수 있느냐? แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะสามารถใช้ชีวิตของเราเนี่ย 우리가 부족하고 연약하기 때문에 เพราะว่าเราเนี่ยอ่อนแอแล้วเราก็สับสน 완전하지 못하기 때문에 우리는 영광을 위해서 살 수 없을 때도 있어요. เพราะว่าเราเองไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบฉะนั้นมันก็มี 그때 우리는 다시 새롭게 시작하는 겁니다. แต่ในตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นขอให้เรากลับไปเริ่มต้นใหม่ 그리스도께로 돌아가는 เรา 겁니다. ให้เรากลับไปหาพระเยซูที่ใหม่ 그리스도로부터 시작하는 ให้ 겁니다. เราไปเริ่มต้นที่พระเยซูคริสต์ 그래서 우리는 날마다 그리스도 안에서는 새로운 피조물이에요. เพราะแบบนี้แหละเราที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยเรากลายเป็นสิ่งที่ทรงเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ 왜 우리가 ทำไมพวกเรา
그냥 하나님이라 그러면 되는데 จริงๆถ้าเป็นแบบของแค่พระเจ้าเนี่ย 그 하나님을 예수 그리스도의 아버지라고 แต่ 부르느냐? ทำไมเราต้องเรียกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์ 우리가요 เพราะว่าเราเนี่ย 그냥 하나님은 모르지만 예수 그리스도의 아버지라고 부를 때에는 ถ้าแค่พระเจ้าเฉยๆไม่รู้แต่ตอนที่เราเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์ 한 마음과 한 입이 필요합니다. ในตอนนั้นเนี่ยเราจะเป็นที่ต้องมี 세상에는 하나님을 믿는 사람은 있어요. ในโลกใบนี้นะคะมันมีคนที่เชื่อพระเจ้า 모든 종교는 하나님을 믿어요. จริงๆทุกศาสนาก็เชื่อพระเจ้า 근데 그 하나님을 แต่พระเจ้านั้น 예수 그리스도의 아버지로 믿는 종교는 우리 기독교밖에 없는 ศาส 겁니다. นาที่เชื่อว่า 우리는 늘 그리스도를 통해서만 한 마음이에요. เพราะสำหรับเราเราจะมีใจเดียวได้ 한 입으로 고백하는 겁니다. เราถึงสามารถบอกมาด้วยปากเดียว 근데요, ฉะนั้น 세상은 ในโลก 그리스도를 알지 못하면 ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักพระคริสต์ 한 마음이 아니라 두 เขา 마음이고 จะไม่มีใจเดียวเขาจะมีอยู่สองใจ 한 입 가지고 두 말을 하는 ถึ 거예요. งแม้จะมีแค่ปากเดียวแต่คำพูดของเขาจะออกมา 하나님 곧 예수 그리스도의 아버지가 하나님이고 하나님의 아들이 예수 그리스도입니다. ก็คือพระเจ้าเนี่ยเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์เป็นใครเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระบิดา 근데요, แต่ว่า 하나님은 예수 그리스도의 아버지인데 พระเจ้าเนี่ยเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์ 그다음에 그리스도는 하나님의 아들인데 พระคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า 그걸로만 끝나면 안 되는 เรา 거예요. จะจบแค่ตรงนี้เท่านั้น 그리스도와 하나님은 아버지는 하나가 돼야 돼요. เราจะต้องให้พระเยซูคริสต์เนี่ย 이걸 우리가 우리 수준으로 이해할 수 있는 게 아니라는 แล้ว 겁니다. เรื่องเนี้ยเราไม่สามารถเข้าใจได้โดยเรา 아버지면 아버지고 아들이면 아들 이걸로 끝나면 จ 되는데 ริงๆมันอาจจะจบแค่ว่าพระบิดา 아버지와 아들 แต่ว่าอันเนี้ยพระบิดาและพระบุตร 곧 예수님이 말씀하셨잖아요. ซึ่งพระเยซูคริสต์นะคะตรัสโดยพระองค์เองเลย 나와 아버지는 하나다. ว่าเรากับพระบิดาเนี่ย 이걸 저와 여러분들이 이해할 수 없다는 ซึ่ง 거예요. เรื่องเนี้ยพวกเราไม่สามารถเข้าใจได้ 그러나 그걸 믿는 게 믿음이고 은혜인 แต่ 거예요. การที่เราเชื่อเรื่องนี้ได้ก็คือการมีความเชื่อ 그래서 단순하게 그냥 하나님이라 그런 것이 아니라 เพราะแบบนี้ก็เลยไม่ได้ให้ยกมาแบบแค่ง่ายๆ 하나님 곧 예수 그리스도의 아버지라는 แต่ 거예요. ได้พูดไปจนถึงว่าพระเจ้าก็คือพระบิดาของพระเยซูคริสต์ 지금 아랍에미레이트 아시죠? พวกเรารู้ใช่ไหมคะรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 우리가 흔히 알고 있는 두바이입니다. 두바이. ก็คือที่เรารู้จักกันคือดูไบ 거기에요. 아부다비가 그 아랍에미레이트의 그 수도잖아요. เมืองหลวงของรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็คืออาบูดาบี 거기에 지금 뭐가 세워지고 있냐면 ที่นั่นตอนนี้กำลังมีการสร้าง 아브라함의 패밀리 하우스가 세워지고 있어요. เขากำลังสร้างนะคะอังคารในขณะนี้ว่า 거의 얼마 안 있으면 준공 완전히 이제 완성이 됩니다. แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยก็ใกล้จะสร้าง 그 건물을 세우는 이유가 뭐냐? แล้วเหตุผลที่เขาสร้างตัวอาคารขึ้นมา 기독교, 유대교, 이슬람교 ก็คือเพื่อที่จะเอาศาสนาคริสต์อิสลามแล้วก็ 이 사람들이 공통적으로 믿는 사람이 เพราะ 아브라함이잖아요. อะไรเพราะว่าในสามศาสนาเนี่ย 기독교야 당연하지만 แน่นอนคริสเตียนแน่นอนอยู่แล้วเชื่ออยู่แล้ว 유대교도 이슬람교도 인정하는 것이 แม้แต่ศา 아브라함입니다. สนายิวนะคะแล้วก็อิสลามผู้คนที่เขายอมรับก็คืออับราฮัม 그 아브라함을 중심으로 해서 통합하자는 เขา 거예요. ก็เลยใช้สูตรเก่าอับราฮัมเนี่ยเพื่อมาเกิดการ 통합 종교를 세우기 위한 ก็ 시작입니다. คือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการที่จะรวมศาสนาเป็นหนึ่ง 아브라함만 보면 그럴 수 จริ 있지요. งถ้าดูแค่อับราฮัมมันจะเป็นแบบนี้ได้ 근데 우리가 마태복음 1장 1절에 보면 แต่ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่ 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 계보라. ก็ได้พูดว่าเนี่ยเป็นลำดับพงศ์พันธุ์ของก็อับราฮัมก็คือพระเยซูคริสต์ 유대교와 이슬람교가 아브라함은 인정을 하지만 แน่นอนว่าทั้งศาสนายิวและศาสนาอิสลามเนี่ย 예수 그리스도가 하나님의 아들이라는 사실을 인정하지 แต่ว่า 않잖아요. เขาไม่ยอมรับนะคะในความจริงที่ว่าพระเยซู 하나님은 하나님이지 예수 그리스도의 아버지로 인정하지 않지 ก็ 않습니까? คือเขาพยายามแยกนะคะว่าพระเจ้าก็คือพระเจ้า
우리는 그 구별된 사실을 알고 있고 구별된 축복을 받은 เรา 자들이에요. เนี่ยก็คือเป็นคนที่ 그래서 우리는 오직 한 마음 한 입으로 예수 그리스도를 통해서 하나님께만 영광을 드리는데 예수 그리스도를 통해서만 영광 드리는 แต่ 거예요. เนี่ยเพราะเรามีปากเดียวแล้วก็มีใจเดียวเท่านั้นเราถึงสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้า 그래서 우리는요 และพวกเรา 그 영광을 드리면서 살지만 우리는 이 땅에서 힘든 일이 많이 있을 수 แน่ 있잖아요. นอนว่าเราปรารถนาที่จะใช้ชีวิตเป็นที่ถวายแด่พระเจ้าก็จริงแต่การที่เราอยู่ในโลกใบนี้มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เราแบบ 어렵고 힘든 일을 저와 여러분들이 어떻게 이겨내야 เรื่องที่ 되겠습니까? ทั้งทำให้เราเหนื่อยและก็ยากลำบากมากมาย 하나님을 믿는다고 하지만 우리에게는 힘들 수도 있고 어려울 수도 있기 때문에 우리는요 인내해야 되는 일이 있는 거예요. แน่นอนว่าเราบอกว่าเชื่อพระเจ้าก็จริงแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้เราลำบาก 근데 이 인내를 어떻게 하느냐? แต่การอดทนที่พูดถึงในที่นี้คืออะไร 우리는 과거에 기록된 하나님의 말씀을 가지고 인내하는 ก็ 겁니다. คือการอดทนโดยการมองไปที่พระวจนะที่ถูกบันทึกเอาไว้ใน 세상의 사람들은 เพราะว่าผู้คนในโลก 감당할 수 없는 큰 일이 생기면 เวลาที่เขามีเรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นที่เขาไม่สามารถที่จะ 다른 방법이 없잖아요. เขาก็ไม่มีวิธีการอื่น 참으려고 เขา 하잖아요. ก็จะพยายามแบบอดทนอดกลั้น 근데 참는다고 되어집니까? แต่ว่าพอบอกว่าอดกลั้นอดทนเอาไว้เนี่ย 우리는요 นั้นพวกเรา 인내할 일이 있을 때 ก่อนที่มีเรื่องที่เราต้องทรหดอดทนเนี่ย 우리의 수준으로 인내하는 것이 เรา 아니라 ไม่ได้อดทนในระดับของเราเอง 과거에 기록된 말씀을 통해서 แต่ผ่านทางพระวจนะ 요셉이 노예로 갔지만 เรื่องของโยเซฟที่เขาถูกขังในบ้าน 감옥에 갔지만 เขาติดคุก 인내할 수 있었던 แต่ 것처럼 เขาสามารถอดทนได้ 다윗이 사울한테 쫓기면서 เหมือนกับดาวิดที่ถูกไล่ฆ่าแต่ 엄청난 고난을 받았지만 เขาทนทุกข์มากมาย 그 언약으로 말씀으로 แต่โดยพระสัญญาในพระวจนะ 이겨낸 것처럼 ทำให้เขาเนี่ยชนะสิ่งเหล่านั้นได้ 우리는 과거에 기록된 말씀으로 우리가 인내하는 เรา 거예요. เองก็เช่นเดียวกันให้เราที่จะอดทนได้ 그리고 우리가 살면서 แล้วต่อมาเราดำเนินชีวิต 위로가 필요할 때가 있잖아요. ในช่วงชีวิตหนึ่งของเราเราจะไม่ต้องได้รับการ 우리는 그저 듣기 좋으라고 하는 위로의 말이 필요한 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคำพูดที่แบบว่า 미래에 나타날 소망으로 우리는 위로를 받는 거예요. แต่เราได้รับการหนุนใจและปลอบใจเพราะอะไรเพราะเรามีความหวัง 이게 맞다면 우리는요 แล้วถ้าสมมติว่าสิ่งที่มันถูกต้อง 오늘 우리가 살아가는 모든 것은 ทุกอย่างเลยในวันนี้ที่เราดำเนินชีวิตอยู่ 지나가는 มัน 과정입니다. คือกระบวนการที่จะ 이거를 가정으로 넘길 수 있는 것이 우리가요 은혜예요, 은혜. การที่เราสามารถให้เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการ 다시 말해서 우리가 หรือเราพูดใหม่ 그리스도를 통한 한 마음 한 입이 될 때 우리가 이거 사실이 이해가 되어질 수 있는 ก็ 거예요. คือตอนที่เรานะคะสามารถมีปากเดียวและใจเดียว 그냥 하나님을 믿는 자가 아니라 เราไม่ใช่แค่คนที่เชื่อพระเจ้าเฉย 그 하나님이 곧 예수 그리스도의 아버지 되는 그 하나님, ๆแต่เป็นพระเจ้าที่เป็นใครเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์ 오직 그리스도 한 분을 통한 하나님 아버지. เป็นพระบิดาที่เป็นพระ 그 아버지는 나의 아버지가 되는 거예요. แล้วพระบิดาผู้นี้แหละคือกลายเป็นพระบิดาของเรา 그 아버지, 그 그리스도에 관계된 그 기록된 과거의 말씀을 통해서 우리가 인내할 수 있고 ก็ผ่านทางพระเจ้าที่ถูกบันทึกเอาไว้ในอดีตผ่านพระเยซูคริสต์เนี่ยทำให้เราอดทนได้ 그리스도 안에 있는 영생의 소망으로 우리가 위로받을 수 แล้ 있고 วผ่านทางพระเยซูคริสต์เนี่ยที่มีชีวิตที่เราในพระองค์ 이제 그 그리스도의 은혜로 말미암아 우리가 모든 가정들을 다 이게 함께 하는 거예요. แล้วก็โดยพระคุณของพระเยซูคริสต์เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะผ่านพ้นในกระบวนการต่างๆเหล่านี้ไปได้ 그 그리스도는요 이새의 뿌리에서 나오신 분이에요. แล้วต่อมาพระเยซูคริสต์ผู้นี้คือใครคือผู้ที่มาจากรากแห่งเจสซี 또 계시록 16장에 보니까 ถ้าเราดูไปอีกนะคะในพระธรรม 22장 16절에는요 ข้อที่16 예수님 스스로가 나는 다윗의 뿌리에서 난 자라고 말씀하시는 พระ 거예요. เยซูคริสต์นะคะตรัสโดยพระองค์เองเลยบอกว่าเราเนี่ยเป็น 그 이새의 뿌리에서 약속대로 ก็ตามคำสัญญาเลยว่าผู้จะเป็น 약속대로 오신 그 그리스도가 믿어질 때 ตอนที่เราเชื่อนะคะในพระเยซูคริสต์ผู้ที่ทรง
우리는 열방들과 함께요 즐거워할 수 있는 거예요. ในตอนนั้นแหละเราจะสามารถชื่นชมยินดีร่วมกับบรรดาประชาชาติ 우리가 이 땅에서 살면서의 즐거움이 어디서 와야 되느냐? การที่เราดำเนินชีวิตในโลกนี้เราต้องการที่จะ 약속대로 이새의 뿌리를 통해서 오신 그리스도 안에서 우리가 열방들과 함께 즐거워하는 เรา 거예요. คือมาจากคำสัญญาเลยผ่านพระเยซูคริสต์ผู้เป็นว่าแห่งเจสซี่ 그 우리에게 즐거움을 주시는 그 주를 우리가 찬양할 수 있는 거예요. และเพราะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ประทานการชื่นชมยินดีให้กับเรา 그 그리스도에게요 우리가 소망을 두는 겁니다. ก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงให้ความหวังกับเรา 그래서 우리가 즐거워야 되는 즐거움이 어디서 오고 우리가 어떻게 무엇을 찬양하고 무엇이 소망인가를 우리가 발견해야 되는 เราต้อง 거죠. ค้นพบนะคะว่าเราจะชื่นชมยินดีได้ยังไงแล้วเราจะ 그것이 날마다 나를 점검하고 만남을 점검하고 가정과 업과 우리의 삶을 놓고 점검을 하는 겁니다. ทุกๆวันของเราต้องมีการตรวจสอบตัวเราการงานแล้วก็ภูมิภาคที่เราใช้อยู่ 그때요 바울이 이방인을 위해서 แล้วในตอนนั้นแหละค่ะเปาโล 선택받고 부름받고 쓰임받은 것처럼 เหมือนกับที่เขานะคะถูกเลือกมา 이방인인 우리도요 พวกเราที่เป็นคนต่างชาติเองก็เช่นกัน 그 축복을 받았기 때문에 이방인이 제물이 되도록 เพราะอะไรเพราะว่าเราได้รับพระพรนั้นเหมือนกันจะสามารถเป็นเครื่องบูชาได้ 원래는 하나님을 떠나서 우리가요 พวกเรานะคะดั้งเดิมที่ถูกแยกจากพระเจ้า 정말 죄 가운데 เราอยู่ท่ามกลางความบาป 지옥의 배경을 갖고 살아야 되는 우리가 พวกเราที่จะต้องดำเนินชีวิตนะคะโดยมีภูมิหลังเป็นนรก 하나님 앞에 제물이 됐어요. เราเนี่ยได้เป็นเครื่องถวายบูชา 제물은 곧 제사를 의미하는 เครื่อง 겁니다. ถวายบูชานั่นหมายถึงอะไรคะของถวาย 제물이 없는 제사는요 การที่ถวายสักการะบูชาโดยที่ปราศจาก 제사가 아니거든요. การถวายสักการะบูชานั้นไม่ใช่การ 제물 없는 제사를 하나님은 받아주시지 않기 때문에 เพราะพระเจ้าไม่รับนะคะการถวายสักการะบูชา 곧 제물과 제사는 하나이기 때문에 내가 제물이 된다는 것은 내가 제사할 수 있는 자가 되는 거예요. หรือพูดใหม่อีกทีหนึ่งเป็นเพราะว่าการถวาย 그래서 성경은 뭐라고 기록이 되어 แล้ 있느냐? วพระคัมภีร์ได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้ว่าอย่างไร 물질이 있는 곳에 마음이 있다는 เพราะ 거예요. ว่าที่ไหนนะคะที่มีทรัพย์สิน 하나님은 물질을 받으시기를 원하시는 것이 아니라 마음을 받기를 원하시는 พระเจ้า 거예요. ไม่ได้ปรารถนาทรัพย์สินของเรา 그래서 이방인이었던 우리 งั้นพวกเราที่เคยเป็นคนต่างชาติมาก่อน 하나님과의 그 예배가와 관계가 없었고 우리의 중심이 하나님과 통할 수가 없었던 우리가 พวกเราเนี่ยที่เคยใช้ชีวิตแบบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน 예배하는 자로 이 중심이 통하는 자의 축복을 받은 자로 살아가기 때문에 เรากลับได้เป็นคนที่สามารถถวายนมัสการเป็นผู้ถวายอยู่การจิตใจของเราที่สามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้ 이제 우리가 또 다른 이방인을 찾아서 그 이방인이 제물이 되도록 ต่อจากนี้ไปให้เราไปหา 우리가 그것 때문에 사는 เพ 겁니다. ราะเรื่องนี้แหละเราถึงมีชีวิตอยู่ 그래서 이방인이 제물이 되고요. 이방인이 순종을 하는 거예요. แล้วเพื่ออะไรเพื่อให้คนต่างชาติเนี่ยที่จะเป็นเครื่องออกมาเพื่อให้คนต่างชาติที่จะได้เชื่อฟัง 여러분 우리가요. ฉะนั้นพวกเรานะคะ 2000년 전에 เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ 2,000 ปี 우리를 위해서 십자가에서 죽으신 이 그리스도의 말씀에 대해서 순종을 한다. บอกว่าเราเนี่ยเชื่อฟังพระเจ้าของที่ 그게 여러분들의 노력과 열심으로 되는 거겠습니까? เราคิดว่าเรื่องนี้เราเชื่อฟังได้ด้วยความพยายาม 때로는 나를 낳아주시고 키워주시고 지금까지 함께 하신 그 부모님한테도 우리가 때로는 순종하지 못할 때가 บาง 많은데 เวลาเนี่ยยังมีเยอะด้วยซ้ำที่พ่อแม่เราที่คลอดเราออกมาเลี้ยงดูเราแล้วอยู่ร่วมกับเราในทุกๆวันให้เราไม่เชื่อ 2000년 전에 나를 위해서 십자가에서 죽으신 그 그리스도의 แล้วก็พี่เนี่ยที่ตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเนี่ยเมื่อ 그것 때문에 저와 여러분들이 모여서 เรานะคะจะต้องรวมตัวกัน 그분의 이름으로 나와서 하나님께 예배를 드린다. แล้วสามารถที่จะมาถวายนมัสการต่อหน้า 이거는요 은혜와 믿음이 아니면 안 되는 พระ 겁니다. องค์นะคะถ้าไม่ใช่โดยพระคุณแล้วก็ความเชื่อ 이제 우리가요 그냥 단순하게 이방인으로 사는 것이 아니라 이 사실을 체험한 자로서 ฉะนั้นเรานะคะไม่ใช่แค่คนต่างชาติแบบธรรมดา
이방인을 위해서 산다는 것이 뭐냐? การที่เราบอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่เพื่อคนต่างชาติ 이제 우리가 빈 곳을 찾아서 가는 삶을 사는 หมาย 겁니다. ความว่าต่อจากเนี้ยเราจะดำเนินชีวิตของเราโดยค้นหา 남들이 못 가고 ไปที่โลกอื่นไม่ไป 남들이 안 가는 ไปที่โลกอื่นไม่ไป 다른 말로 얘기하면 ไม่สามารถไปได้หรือพูดอีกคำหนึ่ง 하나님의 선택받은 자들만 갈 수 있는 หมายความว่ามีเพียงแค่คนที่เราเลือกเท่านั้นที่สามารถไปได้ 그 빈 곳을 찾아가는 자가 이방인을 위해서 사는 ดัง 자예요. นั้นคนที่ไปนั้นน่ะหาสถานที่ที่รกร้างมาเพื่อคนต่างชาติเนี่ยนั่นแหละก็คือคนที่ใช้ชีวิตอยู่เพื่อคนต่างชาติ 이 시대에 하나님이 가장 원하시는 그 하나님의 뜻을 아는 자로 여러분들이 살아가는 겁니다. เป็นใครเป็นคนที่กำลังดำเนินชีวิตนะคะเพราะรู้จักแนวพระทัยของพระเจ้า 그래서 결론적으로 말씀을 ดัง 드리면은요. นั้นให้เราพูดในส่วนของ 저와 여러분들이 하나님의 뜻을 찾는 겁니다. แต่พวกเราทุกคนนะคะจะต้องค้นหาพระทัยของพระเจ้า 하나님의 뜻은 뭐냐면요. แล้วพระทัยของพระเจ้าคืออะไร 저와 여러분들이 기쁜 거예요. คือการที่ให้พวกเราทุกคนมีความ 우리가 기뻐해야 돼요. เราต้องมีความยินดี 슬픈 일이 있는데 어떻게 기뻐하느냐? เอามีเรื่องเศร้าจะไปยินดีได้ไหม 그래도 기뻐해야 돼요. ถึงจะเป็นอย่างนั้นต้องมี 그 슬픈 일을 통해서 하나님의 뜻이 있기 때문에 เพราะ 기뻐해야 เรา 돼요. ผ่านเรื่องเศร้านั่นแหละพระเจ้ามีแผนการ 어떻게 우리가 항상 기뻐할 수가 เรา 있습니까? เนี่ยจะสามารถแบบชื่นชมยินดีอยู่ตลอด 근데 그 슬픔, 그 어려움, 그 고통 속에 하나님의 그리스도 예수 안에서 하나님의 뜻이 있다는 เพ 거예요. ราะอะไรเพราะในความทุกข์ยากลำบากใน 그래서 그 기쁨대로 뜻대로 들어갈 때 우리의 삶이요. ตอนที่เรานะคะเข้าไปอยู่ในความเป็นยินดี 하나님께 영광을 드리는 자의 삶이 되는 ในตอน 겁니다. นั้นชีวิตของเราจะกลายเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า 근데 이 기쁨이요. แต่ความเป็นยินดีนี้ 그냥 기쁜 것이 아니라 ไม่ใช่เรื่องความเป็นยินดีแบบทั่วไป 오늘 성경은 뭐라고 얘기하느냐? 만남을 따라서 ซึ่งพระคัมภีร์ในวันนี้เป็นว่าอะไรคะบอกว่าตามทางโลกนั่นเอง 나 혼자 기뻐하는 건 하나님이 원하시는 것이 พระ 아니에요. เจ้าไม่ได้ปรารถนานะคะให้เรามีแบบความเป็นยินดี 하나님이 예비해 놓으신 만남을 통해서 기뻐하는 거예요. แต่ให้เราเป็นยินดีนะคะผ่านทางการพบ 그래서 함께 편히 쉴 정도로. แล้วถึงขั้นที่จะสามารถ 그래서 오늘 15장 33절은 뭐라고 얘기하느냐? ซึ่งพระคัมภีร์ในวันนี้นะคะข้อที่ 평안이 하나님과 함께 33บอกว่า 영원히 있을지어다. ขอพระเจ้าแห่งสันติสุขสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคน 평강의 하나님께서 นั้นพระเจ้าแห่งสันติสุข 너희 모든 사람과 สถิตอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคน 그 모든 사람은 이 말씀이 이해가 되고 깨달아지는 사람입니다. หมายความว่าเป็นใครมันทุกคนนี่คือใคร 평강이신 하나님께서 평강으로 우리와 함께 하시기 때문에 거예요. พระเจ้านะคะผู้เป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขต้องอยู่กับเราโดยสันติสุข 그래서 저와 여러분들이요. นั้นพวกเราทุกคน 기뻐해야 되고 เราต้องปิติยินดี 우리를 보고요. 다른 사람들이 편안함을 느껴야 돼요. เราเวลาที่คนอื่นนะคะมองมาที่เราต้องให้เขารู้สึกถึงความแบบ 이 땅을 살면서 우리가 해야 될 것 중에 몇 가지가 있는데 그게 뭡니까? 우리 관리를 하는 게 ฉะ 중요하잖아요. นั้นในสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ 우리가 돈을 버는 것도 중요하지만 แน่นอนการที่เราหาเงินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ 그 돈을 관리하는 것도 แต่ 중요하잖아요. การที่คอยบอกว่าดูแลนะคะในเรื่องของการ 우리가 주위에 사람을 많이 모으는 것도 แน่ 중요하지만 นอนการที่เรามีคนข้างกายของเราอยู่เยอะก็สำคัญ 그 사람들을 관리하는 것도 แต่ 중요하거든요. ก็สำคัญที่เราจะดูแลรักษาเขาไว้ 근데 그 두 가지를 다 잘하는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการนะคะที่จะทำให้สองเรื่องเนี่ย 여러분들이 표정을 관리하는 คือ 겁니다. การที่เราจะต้องดูแลนะคะเรื่องสีหน้า 여러분들의 표정 속에서 기쁨이 나와야 되고 คือหมายถึงว่าในสีหน้าของเราเนี่ยมันต้องทำให้เห็น 편안함이 있어야 돼요. มันจะต้องบอกว่ารู้ถึงความสงบสุข 이렇게 얘기하는 저도 지금 편안함이 없거든요. คืออาจารย์ที่พูดแบบนี้นะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีความสงบสุขเลยนะ 왜 여러분들이 인상 쓰고 계시니까 เพราะอะไร 여러분들이 편안하면 저도 편안한데 เพราะว่าจริงก็มาจากพวกเราด้วยนะคะถ้าเรามีความ 저래도 먼저 편안할까요? หรือว่าให้อาจารย์มีสันติสุขก่อน 우리는 잠깐 편안해야 돼요. แล้วเรานะคะต้องมีแบบสีหน้าที่มันเป็น 우리가 다 얼굴이 เพราะ 있습니다. พวกเราทุกคนล้วนมีหน้า 이 얼굴이요. แต่ในเรื่องของหน้า 진짜는 뭐냐면 얼꼴이에요. 얼꼴. มันมาจาก
얼꼴이 뭐냐? งั้นความหมายของคำนี้คืออะไร 우리 얼굴에 ว่าหน้าของเราเนี่ย 눈도 안에 들어가 있잖아요. มีตาอยู่ในหน้านี้ด้วย 귀 구멍도 있잖아요. แล้วก็หูของเราก็มีรูหู 콧구멍도 있잖아요. แล้วก็จมูกก็มีรูจมูก 입구멍도 있잖아요. แล้วก็ปากก็มีช่อง 진짜 우리 이 안에 งั้นเราเนี่ยในเราเนี่ยจริงๆ 내가 누구와 함께 하느냐예요. แล้วมันขึ้นอยู่ว่าเราอยู่กับใคร 그거에 따라서 여러분들의 표정이 나오는 แล้ 겁니다. วสิ่งเนี้ยมันก็จะออกมาเป็นสีหน้าของเรา 내가 지금 사단이 가져다 준 걱정 근심으로 가득 차 있는데 ถ้าตอนเนี้ยเราอยู่เต็มไปด้วยความกังวลกังวล 제대로 된 표정이 나오겠어요? เราคิดว่าสีหน้าของเรามันจะออกมาแบบ 아, 하나님이 그냥 하나님이 아니라 예수 그리스도의 아버지 되시는 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลับกันเป็นว่าโอ้ไม่ใช่พระเจ้าเฉยๆแต่พระองค์จะเป็นพระบิดาของพระเยซู 모든 종교가 인정이 안 되고 이해하지 못하는 เป็นผู้ที่ทุกศาสนา 그 예수 그리스도의 아버지 하나님이구나. เขาเป็นพระเจ้าที่เป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์ 그게 여러분들이 정말 맞다. ถ้าเรารู้สึกว่าโอ้มันถูกต้อง 이게 다다 할 때 แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยมันคือทั้งหมดแล้ว 그때가 하나님이요 영광을 받으시는 시간이기 때문에 ในตอนนั้นแหละมันคือช่วงเวลาที่พระเจ้าได้ 그게 진짜로 여러분들한테 확신이 오면요 แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความมั่นใจจริง 얼굴 표정이 펴지게 돼 있어요. สีหน้าของเราเนี่ยมันก็จะเผยออกมา 그게 기쁨입니다. นั่นคือความดี 그게 편함이에요. นั่นคือความสงบสุข 그러면 모든 하는 일이 잘 될 수밖에 แล้ว 없어요. ทุกการงานที่ทำอะมันจะไปได้ดีแน่นอน 여러분들이 인상 쓰고 있는데 누가 찾아올 사람이 누가 แต่ 있습니까? ถ้าสมมติหน้าของเราเนี่ยแบบไม่รับแขกเลย 여러분들이 하는 업 속에 หรือแม้แต่การงานที่เราทำอยู่ในตอนเนี้ย 오직 그리스도 오직 말씀 오직 은혜로 โดยพระบิดาเท่านั้นโดยจะนั้นเท่านั้น 기쁨이 넘치고 편안함이 있다. แล้วก็เต็มไปด้วยความสงบ 그러면 하는 일이요 ความปิติยินดีถ้าเป็นอย่างนั้นในงานที่เราท 되어질 수밖에 없는 거죠. ำมันจะแบบสำเร็จได้ง่าย 우리가 열심히 하는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าให้เราขยันหรือว่าตั้งใจท 되어지는 시간표 속으로 우리는 들어가야 ำแต่ให้ 돼요. เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในตารางเวลาที่มันจะสำเร็จ 그래야 우리가 사단의 세력들, 저 흑암의 세력들을 이길 수 แบบ 있습니다. นี้นะคะเราถึงจะสามารถเอาชนะ 다른 걸로는 우리가요 งั้นโดยสิ่งอื่นแล้วเนี่ย 세상신이라고 불리는 이 세상의 세력들, 이 세상에 힘 있는 자들을 이길 수 있는 능력이 없어요. มันไม่มีใครนะคะที่มีกำลัง 내가 주는 기쁨은 세상이 주는 기쁨과 같지 아니하노라. ซึ่งเรามีบอกแล้วนะคะว่าสันติสุขที่เราได้รับ 그리스도만이 줄 수 있는 기쁨을 여러분들이 회복할 때 งั้นตอนที่เรานะคะรื้อฟื้นสันติสุขที่ 그 은혜, 그 믿음, 그 기쁨이 세상을 이긴 ใน 겁니다. ตอนนั้นแหละโดยพระคุณโดยความเชื่อความปิติยินดี 그게 싸우지 않고 이긴 거요? มันเป็นการชนะโดยที่ไม่ต้องต่อสู้ 그게 넉넉히 이긴 거요? เป็นการชนะแบบอย่าง100% 이겨놓고도 불안하지 않는 แล้ว 거예요. พอชนะไปแล้วก็จะไม่มีความหวั่นกลัว 여러분들이 열심히 힘을 내서 이겼다. ถ้าเกิดว่าเราพยายามด้วยกำลังของเราอย่างเต็มที่เพื่อชนะ 그 사람들의 특징은 뭐냐? ลักษณะของคนที่เป็นแบบนี้เขาเป็นยังไง 이겨놓고도 แม้เขาชนะไปแล้ว 불안한 เขา 겁니다. ก็ยังคงกลัวอยู่ 이겨놓고도 편히 쉴 수 없는 거예요. ถึงแม้ว่าจะชนะไปแล้วเขาก็ไม่มี 근데 저와 여러분들의 시작이 แต่สำหรับพวกเรานะคะจุดเริ่มต้นของเรา 이 사실을 아는 기쁨으로부터 시작하면요. ถ้าเกิดเริ่มจากการที่ 우리의 승리는 영원한 ชัย 겁니다. ชนะของเราที่จะได้รับมาเป็นชัยชนะที่ 완전한 겁니다. เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบ 그래서 우리가 이 사실에 ฉะนั้นในเรื่องความจริงนี้ 증인이 돼야 되는 거예요. เราจะต้องเป็นพยาน 그래서 우리가 하는 것이 아니라 하나님이 하실 일이 뭔가 ฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราทำนะคะแต่เราต้องรู้ว่าอะไร 하나님이 우리에게 맡기신 일이 뭔가를 우리는 찾기만 하면 되는 เรา 거예요. แค่หาว่าอะไรคืองานที่เจ้าได้กับเรา 그래서 저와 여러분들은 ฉะนั้นพวกเราทุกคน 세상 수준이 아니라 เราไม่ได้อยู่ในระดับของโลก 땅의 수준이 아니라 ไม่ใช่ระดับของแผ่นดิน 하늘 수준이에요. 하늘 수준. แต่เราเป็นระดับของฟ้าสวรรค์ 영의 수준입니다. เป็นระดับของฝัน 세상 사람들은 열심히 해봐야 คนในโลกอะลองให้ท่าน 외교예요. 외교. เขาก็ได้แค่เป็นเรื่องของทูตเท่านั้น 외교가 뭐냐? ทูต 자기 나라를 많이 알리는 거죠. ก็คือการที่ไปหาประเทศอื่นๆนะคะเพื่อที่จะไป 근데 이 외교를 누가 합니까? แต่การทูตเนี่ยใครเป็นคนทำ 훌륭하지 않고 어떻게 외교를 할 수 ถ้า 있어요? เขาไม่ได้แบบ
제가 지난주에 서울대학교 교수님이랑 같이 그 빗물을 식수하는 데 갔다 왔거든요. ก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะอาจารย์ได้ไปที่ 그건 아무나 할 수 있는 게 아니더라고요. แล้วอาจารย์ก็ได้เห็นแล้วว่าในเรื่องตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่า 25년 동안 ตลอด25 ปี 오직 빗물만 연구를 한 เขา 거예요. เนี่ยทำการวิจัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ 그래서 그 연구한 결과를 가지고 แล้วเขาก็เอาผลจากการวิจัยของเขา 빗물을 필요로 하는 세계에 그걸 전파하겠다는 เข้า 거예요. ข่าวประกาศไปทั่วโลกเลยนะคะให้กับประเทศ 얼마나 멋지고 훌륭한 ที่สามารถ 일입니까? ทำได้ตรงนี้ซึ่งเขาก็เท่มากๆเลยแล้วก็ดูแบบว่า 그래서 제가 그 교수님한테 얘기했어요. อาจารย์ก็เลยไปนะคะแล้วก็พูดกับอาจารย์ท่านนี้เลย 아, 교수님은 진짜 훌륭한 외교를 하고 โอ้ 계시네요. อาจารย์แบบเป็นคนที่แบบ 이 시설이 곳곳에 세워질 때마다 ในที่ที่มีเนี่ยโครงการของน้ำฝนที่ 이걸 세워준 한국을 얼마나 좋아하겠습니까? นั้นคนเกาหลีเนี่ยเขาจะรู้สึกดีใจ 참 훌륭한 외교를 하고 ก็ 계시다. บอกได้เลยว่าโอ้เขาเนี่ยเป็น 근데 아무리 훌륭한들 แต่ไม่ว่าจะโด่งดังแค่ไหน 그건 땅의 수준이고 세상 แต่ระ 수준이에요. ดับตรงนี้มันก็แค่ระดับของแผ่นดินนะคะ 그래서 제가 อา 말씀드렸어요. จารย์ก็เลยพูดต่ออีก 지금까지는 외교하셨다면 ว่าถ้าจนถึงตอนนี้เนี่ย 이제는 선교하십시오. ฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปให้ร่วมทำเรื่อง 외교는 한계가 있지만 선교는 영원한 เพราะ 겁니다. ในเรื่องของการทูตเนี่ยมันมีข้อจำกัดแต่เรื่องของ 어떻게 우리가 선교를 하느냐? การแล้วพวกเราทำภารกิจได้ยังไง 이 속에 있는 게 การ 선교예요. ที่เราอยู่ใน5ข้อในบทธรรมนี่แหละคือการทำภารกิจ 하나님은 그 훌륭한 교수님보다 우리를 더 큰 일을 크게 쓰시기 위해서 우리를 선교자로 선교지에 우리를 부르신 และ 거예요. เพื่อที่จะใช้เรานะคะที่ทำการงานที่ยิ่งใหญ่ 그분한테는 제가 미안하더라고요. ฉะนั้นอาจารย์พอคุยกับคนที่เป็นอาจารย์ 그분은 훌륭하게 열심히 노력해가지고 เพราะว่าเขาแบบทั้งขยันนะคะแล้วก็พยายาม 하신 건데 ในเรื่องเนี้ยที่เขาทำ 우리는 이 외교보다 뛰어난 선교 속에 있다는 거는 แต่การที่พวกเราเนี่ยสามารถที่อยู่ในการ 그 시작과 끝은 그리스도로 시작해서 그리스도로 끝난 ก็คือ 거잖아요. จุดเริ่มต้นของเราคือเริ่มต้นจากที่แล้วก็จบที่ 얼마나 감사하는 ที่ 겁니까? เราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าขนาดไหน 이 일에 증인되는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. ขอทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์นะคะที่ตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่เข้ามาเราจะกลายเป็นพยานของเรื่องนี้นะคะ 하나님 감사합니다. ให้เราที่ใจผ่านด้วยกันท่านแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 세상 사람들이 그냥 부르는 하나님이 아니라 ขอให้ไม่ใช่แค่พระเจ้าเป็นที่เป็นพระเจ้า 우리의 하나님 되시는 예수 그리스도의 아버지가 부를 수 있는 그 하나님을 부를 수 있게 하심에 감사를 ขอ 드립니다. คุณพระองค์ที่ทรงทรงให้เราได้เรียกในพระบิดา 이 오직 예수 그리스도의 비밀을 우리가 누리다가 이 일에 증인되는 삶이 되게 하여 주옵소서. ความระลึกของพระเยซูคริสต์ขอให้เราได้เป็นพยานถึงการที่ทรงมี 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. ในฐานะทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.